สเตทเมนต์สำคัญยังไงทำยังไงถึงจะยื่นกู้ผ่านไม่มีบัตรเครดิตระวังกู้ผ่านยากนะ6 เดือนนี้บัญชีห้ามมีพิรุธใครที่เป็นมือใหม่ด้านการยื่นกู้แล้วกังวลอยู่ว่าเฮ้ยสเตทเมนต์ที่เรามีอยู่เนี่ยจะยื่นกู้ผ่านไหมเดี๋ยวนี้ปายจะมาแชร์เทคนิคในการปั้นสเตทเมนต์ยังไงให้สวยแล้วก็ยื่นกู้ผ่านง่ายแน่นอนค่ะแล้วเจ้าตัวสเตทเมนต์เนี่ยเขามีความสำคัญยังไงใช่ไหมคะก็คือจะบอกว่าตัวสเตทเมนต์เนี่ยมีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะเวลาเราไปขอยื่นกู้สินเชื่อจากธนาคารใช่ไหมคะธนาคารเนี่ยเขาก็จะมาพิจารณาจากตัวสเตทเมนต์ที่เรายื่นไปให้เขานั่นแหละว่าเฮ้ยรายรับรายจ่ายเรามีอะไรบ้างแหล่งที่มาของเงินของเราเนี่ยมาจากไหนซึ่งพวกนี้มันก็จะบ่งบอกถึงสภาพทางการเงินของเรานะคะว่าเราเนี่ยมีความสามารถมากพอที่จะกู้เงินเข้ามาแล้วมีจ่ายไหมในระยะยาวนั่นเองนะคะซึ่งมันก็เลยมีความสำคัญมากๆเลยนะเทคนิคที่1เดินบัญชีอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย6 เดือนเทคนิคอันนี้นะคะถือว่าเป็นเทคนิคพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่ปายอยากให้ทุกคนเนี่ยทำตั้งแต่ตอนนี้เลยถ้าเกิดว่าในอีก6 เดือนน่ะเราตั้งใจว่าจะยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารเนาะก็คืออย่าให้บัญชีที่เราจะเอาสเตทเมนต์ไปยื่นเนี่ยหยุดนิ่งแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ปายอยากให้ทุกคนสังเกตแล้วก็อย่าทำตามนะคะก็คือการที่เรามีการฝากหรือถอนเงินในระยะเวลาที่ใกล้เคียงและจำนวนที่ใกล้ๆเคียงกันยกตัวอย่างเช่นนะคะเรามีการฝากเงินเข้าธนาคารเนี่ยไปสัก 20,000 บาทและทีนี้เวลาต่อมาเนี่ยเราถอนออกมาสัก 18,000 บาทแล้วเวลาต่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงเนี่ยเราฝากกลับมาในจำนวนเงินที่เท่ากันก็คือ 18,000 บาทคือการทำแบบนี้สักแบบอาจจะไม่บ่อยสักครั้ง2 ครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูผิดปกติอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ธนาคารมองว่าบัญชีของเราอาจจะถูกแต่งขึ้นหรือสเตทเมนต์ของเราเนี่ยอาจจะดูมีพิรุธได้เทคนิคที่2เดินบัญชีให้สวยอันนี้ก็ต่อมาจากเทคนิคแรกเลยนะคะว่านอกจากเราจะต้องเดินให้มันมีความสม่ำเสมอแล้วเนี่ยมันก็ต้องเดินบัญชีให้สวยด้วยนะก็คือให้รายรับกับรายจ่ายของเราเนี่ยมีความสอดคล้องกันซึ่งมันก็จะทำให้สเตทเมนต์ที่เราต้องการจะยื่นกู้เนี่ยดูดีในสายตาธนาคารด้วยแล้วมันจะทำไงถึงจะเรียกว่าเดินสวยใช่ไหมคะซึ่งเทคนิคแรกที่ปายอยากจะแนะนำก็คือการที่ทำให้รายได้หรือรายรับของเราเนี่ยมีความเท่ากันอย่างสม่ำเสมอหรือมากกว่าในทุกๆเดือนยกตัวอย่างเช่นนะคะรายได้เดือนนี้ของเราอยู่ที่ 20,000 บาทใช่ไหมดังนั้นรายได้เดือนถัดไปของเราเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ที่ 20,000 บาทหรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือให้มีความเพิ่มขึ้นก็คือสัก 25,000 30,000อย่างเงี้ยให้มันอัพขึ้นไปอย่าตกลงเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาก็จะมองว่ารายได้ในแต่ละเดือนของเรามีความมั่นคงไหมซึ่งในกรณีแบบนี้มักจะเกิดกับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ที่รายได้แต่ละเดือนของเขาก็จะมีความแบบสวิงไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้วเนาะดังนั้นคนที่ทำงานประจำเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะและอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำเนี่ยในแต่เดือนที่เราได้เงินเดือนมานะคะเราไม่ควรที่จะใช้เงินจนหมดเกลี้ยงบัญชีนะคะควรที่จะมีเหลือติดไว้บ้างเนาะยกตัวอย่างเช่นเรามีเงิน 20,000 ยกตัวอย่างละ 20,000 บาทนะคะแล้วเราอาจจะใช้เงินสักประมาณ 15,000 แล้วเหลือสัก 5,000 เนี่ยติดบัญชีไว้นะคะว่าเฮ้ยให้ดูว่าเรามีเงินเก็บหรือถ้าใครกลัวว่าฉันจะเก็บเงินไม่ได้ไม่สามารถที่จะเหลือเก็บในท้ายเดือนได้เนี่ยปายก็แนะนำว่าให้ลองเปิดบัญชีฝากประจำดูนะคะแล้วก็หักเงิน 5,000 บาทหรือเอาเท่าที่ทนไหวเราเนี่ยสามารถเอาบัญชีเงินฝากของเราตรงนี้ไปยื่นคู่กับบัญชีออมทรัพย์ที่ใช้จ่ายเนี่ยในการที่จะให้ธนาคารเนี่ยช่วยพิจารณาการยื่นขอสินเชื่อของเราได้ด้วยซึ่งจะบอกว่าบัญชีฝากประจำเนี่ยเครดิตดีกว่าบัญชีออมทรัพย์อีกนะดังนั้นคิดว่ากู้ผ่านง่ายแน่นอนค่ะเทคนิคที่3สร้างเครดิตทางการเงินที่ดีโดยการสมัครบัตรเครดิตข้อนี้ไปก็อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีบัตรเครดิตก็ลองไปสมัครสักใบหนึ่งนะคะแล้วก็ลองไปซื้อของผ่อนสักชิ้นหนึ่งตามกำลังที่เราจะไหวนะคะมาถึงตรงนี้ทุกคนจะคิดว่าสปอนเข้ายังบัตรเครดิตเข้ายังคือไม่ได้เข้านะคะสปอนยังไม่เข้าแต่ว่าเป็นอะไรที่ไปอยากจะแนะนำมากจริงๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีประวัติหรือเครดิตในการที่ซื้อผ่อนสินค้าอะไรอย่างเงี้ยการมีบัตรเครดิตสักใบหนึ่งมันมีผลดีมากกว่าผลเสียอีกนะถ้าเราใช้เป็นย้ำถ้าเราใช้เป็นเพราะว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้จากบัตรเครดิตเนี่ยมันมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแต้มแลกส่วนลดการซื้อแล้วได้แคชแบ็กเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะมากถ้าเราใช้เป็นนะคะและถ้าถามว่าเราจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะสร้างบัตรเครดิตไปทำไมก็คือเพื่อให้ธนาคารเห็นว่าเราเคยมีประวัติที่ดีในการเป็นลูกหนี้ที่ดีนั่นเองซึ่งลูกหนี้ที่ดีหมายถึงยังไงก็คือการที่ประวัติของเราเนี่ยมีการจ่ายตรงเวลา
ผ่อนแต่ละงวดเนี่ยตรงเวลาไม่เลทจ่ายครบจำนวนใดๆคือไม่มีการค้างจ่ายอันนี้เขาเรียกว่าลูกหนี้ที่ดีซึ่งถ้าเรามีประวัติตรงเนี้ยธนาคารเขาก็จะพิจารณาให้เรากู้ผ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองแต่ข้อควรระวังในการใช้บัตรเครดิตที่ปายอยากจะเตือนทุกคนเลยนะคะก็คือถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ยข้อดีที่มันจะได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อเสียเลยนะคะซึ่งทุกคนอย่ามาตกม้าตายตรงนี้นะส่งผลเสียที่ worst case ที่สุดคือเราจะติดเครดิตบูโรและเราจะไม่สามารถที่จะยื่นกู้หรือถ้ายื่นกู้ได้เนี่ยมันจะผ่านยากมากๆไม่มีธนาคารไหนอยากจะให้คนที่มีประวัติติดเครดิตบูโรผ่านนะคะดังนั้นระวังไว้ให้ดีนะเทคนิคที่4ถ้าเงินไม่พอต้องเพิ่มแล้วมันจะเพิ่มยังไงล่ะมาถึงข้อนี้ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันจะไปเพิ่มยังไงล่ะคะเงินเดือนประจำหนูก็มีอยู่แค่นี้พี่มันเป็นฟิกคอร์สอยู่แล้วเนี่ยมันทำได้ทุกคนก็คือหารายได้เสริมถูกต้องนะคะการมี second job เนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคสำคัญมากๆในการที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีเงินเพิ่มได้ซึ่งข้อนี้นะคะปายก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ตอนนี้ทำงานประจำแล้วเงินเดือนไม่มากพอหรือว่าไม่สูงพอที่จะสามารถกู้ยอดเต็มของราคาบ้านหรือคอนโดที่เราอยากจะกู้ได้เนาะอย่างเช่นถ้าราคาคอนโดที่เราอยากจะซื้อยอดอยู่ที่2 ล้านบาทใช่ไหมคะแล้ววงเงินของเงินเดือนที่เรากู้ได้ตอนนี้มันคือ1,800,000 บาทดังนั้นมันเหลือส่วนต่างอีกประมาณ200,000 บาทที่เราจะต้องหามาเพิ่มมาอุดตรงนี้เนาะซึ่งเทคนิคมันก็จะมีอยู่2วิธีหลักๆก็คือ1หาเงินดาวก็คือเราต้องมีเงินก้อนสำหรับเงินดาว200,000 บาทมาอุดช่องว่างตรงนี้ตัวอย่างเช่นเคสของรุ่นพี่ของปายอันนี้เขาก็ใช้วิธีการที่เงินเดือนของเขาเครดิตมันไม่พอให้กู้ยอดที่เขาต้องการนะคะเขาก็เลยเอาบ้านที่เขาปล่อยกู้ตอนนี้ที่ตอนแรกทำรายได้เข้าให้แม่เขาใช่ไหมเขาก็เลยทำสัญญาใหม่ก็คือเปลี่ยนรายได้ค่าเช่าตรงนั้นให้มาเข้าชื่อของเขาแทนให้เป็นรายรับของเขาแทนซึ่งเขาก็มีการเก็บรวบรวมหลักฐานทางการเงินของเขาตรงนี้นะคะไปยื่นประกอบการพิจารณาให้กับธนาคารดูว่าเฮ้ยเขามีความสามารถมีรายรับมากพอที่จะยื่นกู้ในวงเงินเท่านั้นได้แล้วนะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครมีปัญหาตรงนี้อยู่นะคะก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะให้ทุกคนคิดไว้เสมอเลยนะคะว่าการที่เราเนี่ยได้วงเงินการกู้สูงขึ้นเนี่ยก็เท่ากับว่ายอดหนี้ของเราเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการวางแผนแล้วก็ประเมินความสามารถของเราในการจ่ายหนี้นะอย่างรอบคอบแล้วก็รัดกุมมากๆเลยนะคะส่วนใครนะคะที่เฮ้ยยังไม่รู้ว่าจะต้องไปหางานเสริมจากไหนทางคอนโดนิ้วเนี่ยก็มีการทำคลิปแนะนำช่องทางการหา second job ไว้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองคลิกไปดูได้เลยนะเทคนิคที่5ลองทำ pre approve ก่อนยื่นกู้จริงแล้ว pre approve นี่มันคืออะไรข้อนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นข้อที่ปายก็เพิ่งมารู้ตอนที่ทำรีเสิร์ชหาข้อมูลมาทำคลิปนี้นะคะว่าเฮ้ยมันมีเจ้าตัวที่เรียกว่า pre approve ให้เราได้มีการทดลองยื่นกู้กับธนาคารไปก่อนได้ด้วยนะซึ่งเราก็ทำได้ง่ายเลยนะกับการที่เดินเข้าไปบอกกับธนาคารว่าเราจะขอทำ pre approve ก่อนซึ่งธนาคารเขาก็จะมีการขอเอกสารขอหลักฐานใดๆไปนั่นแหละคล้ายๆกับตอนที่เราจะยื่นกู้จริงๆเนาะซึ่งการ pre-approve นะคะก็เป็นสิ่งที่ปายอยากแนะนำให้ลองทำก่อนที่เราจะไปขอยื่นกู้กับธนาคารจริงๆนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเทคนิคที่ปายเอามาแชร์สำหรับคนที่อยากจะปั้นสเตทเมนต์ยังไงให้สวยแล้วก็ยื่นกู้ผ่านง่ายนั่นเองค่ะแล้วก่อนที่จะไปนะคะมารีเช็คกันดีกว่าว่าคนที่ดูไปตอนนี้มีคุณสมบัติครบกับการที่จะสามารถไปยื่นกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดกับธนาคารได้หรือยังนะคะข้อแรกก็คืออายุครบ20 ปีบรรลุนิติภาวะแล้ว2ทำงานประจำมาอย่างน้อย6 เดือนยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยไม่เกิน 40% ของรายได้ภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายต่อเดือนตอนนี้นะคะไม่เกิน 60% ของรายได้และที่สำคัญนะคะก็คือมีเครดิตดีไม่ติดเครดิตบูโรไม่ติดแบล็คลิสต์ถ้าใครนะคะมีคุณสมบัติเนี่ยติ๊กครบทุกข้อที่ปายพูดไปแล้วก็ทำตามเทคนิคที่ปายเอามาแชร์วันนี้รับรองว่ายื่นกู้ผ่านได้แน่นอนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะปายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับช่องคอนโดนิวด้วยนะแล้วคลิปหน้าปายจะมาแชร์เรื่องอะไรอีกฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย